ที่ให้ข้อมูลไปนะคะว่าอย่างทวีพรเองมาจากศูนย์คอนเทนเนอร์ด้านชีววิทยาศาสตร์ชื่อทางภาษาอังกฤษก็คือ Thailand Center of Excellence for Life Science เป็นหน่วยงานที่ขับเคลื่อนด้านธุรกิจอุตสาหกรรมชีววิทยาศาสตร์นะคะทีนี้ในส่วนที่อุตสาหกรรมด้านชีววิทยาศาสตร์ที่เข้ามาถึงเมืองไทยแล้วก็จะชัดๆเลยก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับจีโนมิกนะคะจีโนมิกก็คือมาเป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกันกับการทดสอบตรวจสกรีนนิ่งทางด้านเจเนติกทางด้านยีนนะคะนอกจากนั้นเนี่ยทางด้านของฟาร์มาก็มาเกี่ยวข้องกับไบโอฟาร์มานะคะที่เรียกว่าธุรกิจอุตสาหกรรมทางด้านตัวชีววัตถุทั้งหลายที่เราต้องใช้เทคโนโลยีด้านไบโอเทคด้านของไลฟ์สไตล์เนี่ยค่ะนอกจากนั้นในกลุ่มอื่นๆก็กำลังทยอยตามมาบางอย่างก็มาถึงแล้วแต่ว่ายังอยู่ในขั้นตอนที่เราจะต้องขับเคลื่อนแล้วก็พิสูจน์แล้วก็เพื่อให้สามารถที่จะยืนยันได้พิสูจน์ได้ต่อไปค่ะคิดว่าในอนาคตนะคะจะมีนวัตกรรมใดที่เข้ามามีบทบาทสำคัญกับมนุษย์เราบ้างคะในอนาคตนะคะกลุ่มของทางด้านยีนทางด้านเจเนติกเนี่ยยังไงก็มาถึงแล้วแล้วก็จะพัฒนาก้าวหน้าสืบไปอย่างเช่นจะมีเรื่องของตัว gene editing หรือเรื่องของการ screening ค้นหาตัวยาที่เข้ากับทางพันธุกรรมของแต่ละบุคคลหรือด้าน ACHEMA Advanced Therapeutic Medicinal Product อันนี้ก็จะเป็นอนาคตแล้วก็จริงๆปัจจุบันก็มาถึงแล้วเราเริ่มมีการศึกษาวิจัยทางคลินิกในส่วนของตัวที่เกี่ยวข้องกับ ACHEMA เราเกี่ยวกับไฮไลท์ของการจัดงานครั้งนี้นะคะเราต้องอยู่โอเคค่ะso I think เดี๋ยวให้เขาเล่าถึงงานได้ไหมคะ Can you tell them a little bit about show background and what's the reason why Constellar chose to select this profile to launch and also the highlight of activity? Yes. Okay, so we actually work closely with our German partners, which is ACHEMA, which have been running the show ACHEMA in Frankfurt for more than 100 years. So they realized that they have a show for Europe and USA market and China market, but nothing in this region, which is a very fast-growing region for chemicals and pharmaceuticals, food processing in Southeast Asia. Therefore, working with our German partners, we chose Singapore because there's a lot of key multinational companies have their headquarters in Singapore, both for chemical and pharmaceutical. So, because this is a convening of the thought leaders and the industry, so in the end, we decided to do this in Singapore. However, because this is an event that happens once every 2 years, so during the odd years, we will also have events in Thailand, Indonesia, and the rest of Southeast Asia. So I think because it is the first event for process industry in Southeast Asia, we will focus a lot on networking and providing demonstrations and solutions of the process technology to the industry. ก็เดี๋ยวขออนุญาตสรุปสั้นๆนะคะก็คือว่าในเรื่องของการจัดงานที่มาที่ไปอะค่ะ Constellar อย่างที่ท่านทราบค่ะก็จะเป็นบริษัทเรื่องของการจัดงานหนึ่งใน Southeast Asia แล้วก็ในการจัดงานที่ผ่านมาเนี่ยพาร์ทเนอร์ของเขาค่ะก็คือเป็นACHEMA เนี่ยมาจากประเทศเยอรมนีก็จัดมาแล้วกว่าเกือบ100 ปีนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาในกลุ่มอุตสาหกรรมนี้ค่ะมีในตลาดที่ยุโรปแล้วก็ในอเมริกาเหนือแต่ยังไม่มีที่เอเชียเลยนั่นคือที่มาที่ไปว่าทำไมเขาต้องมาจากที่เอเชียแล้วก็การที่เลือกประเทศสิงคโปร์ต้องบอกว่าทุกคนน่าจะรู้ว่าเขาเป็นเหมือนฮับใน international market ใน Southeast Asia ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกแล้วก็อีกอย่างเนี่ยเทรนด์ธุรกิจตอนนี้ค่ะก็กำลังเป็นกระแสที่นิยมมากแล้วก็อีกหนึ่งโจทย์ที่น่าจะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นสำหรับประเทศไทยก็คือการจัดงานเนี่ยมีเรื่องของในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆในกลุ่มอุตสาหกรรมนี้มีเรื่องของ networking แล้วก็อาจจะมีการแบบที่เราจะมาลอนช์งานในประเทศไทยแล้วก็อินโดนีเซียด้วยเพราะว่างานProject Innovation Asia Pacific เนี่ยค่ะจะจัดที่สิงคโปร์ทุกๆ2 ปีก็เลยจะมีการโรเตทอาจจะมีการเปิดเป็นเหมือน satellite event นะคะในประเทศไทยนะคะรอติดตามดูคิดว่าน่าจะปีหน้า looking forward for the upcoming satellite event ภายในงานจะมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะของที่ต่างๆประมาณ10ประเทศค่ะ Can you tell the member of the media a little bit on the like how many exhibitors what would they looking or expect to see at your exhibition? Okay. So this year, although it's the first year, we are expecting more than 200 exhibitors coming from 20 countries, and we actually have many exhibitors coming from Europe,
which is countries like Switzerland, Germany, Belgium, coming to Singapore to showcase their latest solutions and innovations. And there's also a large pavilion from China, which will showcase a lot of latest Chinese innovations for the process industry. So over these 3 days, more than 200 exhibitors, and we are expecting more than 10,000 attendees from Southeast Asia and even countries like Japan and Korea to visit the event. ต้องบอกว่าการจัดงานครั้งแรกค่ะตัวเลขที่เขาคาดหวังแล้วก็ที่มีการยืนยันมาแล้วถือว่าเป็นตัวเลขค่อนข้างเยอะสำหรับงานแรกค่ะคือ200 exhibitor นะคะกว่า20 ประเทศส่วนใหญ่ก็จะมาจากประเทศยุโรปที่มีความแข็งแรงในกลุ่มอุตสาหกรรมนี้นะคะอย่างเช่นสวิตเซอร์แลนด์เยอรมนีโชว์เคสต่างๆแล้วก็มีนวัตกรรมจากจีนด้วยมาแบบจัดเต็มเลยแล้วก็10,000 visitor ผู้เข้าชมนะคะก็จะมีไฮไลท์กิจกรรมต่างๆแล้วก็คาดหวังว่าจะมีคนมาเข้าร่วมจากหลากหลายประเทศในเอเชียอย่างเช่นมีเรื่องของเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศไทยค่ะ What is your expectation in terms of like explore the market in Thailand? I think for Thailand, there's a very strong industry, both for the food processing and health and beauty. So as we see from the speakers today, these are growing markets, and there's a lot of interest from the region to look at how they can learn from these strong industries in Thailand. So we hope to forge connections with countries like Singapore, Malaysia, and Indonesia, connecting the key players in these countries with the leaders from Thailand industry, life science industry. ต้องบอกว่าคือในพาร์ทที่เป็นตัวงานนะคะมันก็แบ่งไปหลากหลายเซกชันได้แต่ในประเทศไทยจุดแข็งของเราหลักๆน่าจะเป็นเรื่องของฟู้ดโปรเซสเรื่องของอาหารเนาะอย่างสร้างในเรื่องของความแข็งแรงทางด้านอาหารของเราแล้วก็มีเรื่องของความสวยความงามบิวตี้อย่างที่มีคุณเกณฑ์เป็นหนึ่งในสปีกเกอร์ของเราด้วยด้านคอสเมติกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เขาอยากจะคอนเนคประเทศไทยมาเลเซียอินโดนีเซียเขาไว้ด้วยกันเพราะว่าคิดว่าเรามีเพลเยอร์ในกลุ่มอุตสาหกรรมค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยโฟกัสหลักๆน่าจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์เทรนด์ที่จะเป็นส่วนใจความหลักนะคะที่เซกเมนต์ในงาน Process Innovation ด้วยค่ะแล้วไฮไลท์ของงาน Maybe you share a little bit on the activities of like what's gonna happen in the event in Singapore. Okay. So first off, there will be a lot of content, both technical and on top leadership. We have a main conference, which is the Process Innovation Summit. We feature speakers from all over the world, such as global CTO, Asia Pac CTO from BASF, also the Asia Pac CEO from Evonik, both speaking at our main conference. In addition to the main conference, we will also have a lot of networking sessions we are coordinating. So when attendees from Thailand come to Singapore, they not only meet Singapore companies, but also get to meet the delegations from Indonesia, Malaysia, Korea, Vietnam, right? And last but not least, we have arranged for off-site visits, which will be visiting key pharmaceutical and chemical processing sites in Singapore. Okay, so this will be available to our attendees coming from overseas. แบ่งเป็น3ที่หลักๆนะคะคอนเทนต์ที่จะเกิดขึ้นในงานจะเป็นสัมมนาที่น่าสนใจก็เดี๋ยวอาจจะมีการใส่ไฮไลท์ต่างๆไปให้ได้แล้วก็ในเรื่องของที่จะรวมสุดยอดผู้นำ CEO ในเอเชียแปซิฟิกอะค่ะมาพบเจอกันที่งานซึ่งว่าเป็นอะไรที่สามารถที่จะสร้างเครือข่ายหรือคอนเนคชั่นได้นะคะแล้วก็ในเน็ตเวิร์กิ้งต่างๆก็จะมีตัวในเรื่องของผู้บริหารจากหลากหลายประเทศก็เป็นการสร้างคอนเนคชั่นแล้วก็เน็ตเวิร์กิ้งในงานแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นไฮไลท์คือเราจะพาตัวกลุ่ม delegation ที่เราเชิญมาค่ะไปเยี่ยมชมเป็นไซต์วิสิตเป็นในกลุ่มอินดัสทรีที่เขาจะไปเจาะลึกตรงนั้นนะคะเชิญชวนค่ะเชิญชวนหน่อยว่า Can you give a message to the people that who would be interested to visit the show? Okay. Yes. So for those in the process industry interested to learn about the latest technologies and connect with the top leaders in the region, we really encourage you to attend the event in Singapore. It only happens once every 2 years. So if you miss this year 2024, the only chance will be in 2026.
So please join us in Singapore, 19th to 21st November at the Singapore Expo, and we look forward to welcoming you then. ขอบคุณมากค่ะ Yes, thank you very much.